โอกาสนี้ ขอกล่าวคำขอบคุณท่านทั้งหลายที่มาประชุมกันอยู่ที่นี่พร้อมทั้งขอโอกาสแสดงธรรมะที่ สั้นที่สุดเป็นใจความที่สั้นที่สุดขอได้โปรดกำหนดจดจำไว้ให้ดีมันจะคุ้มค่ายิ่งกว่าเกินค่าถ้ามันจะกล่าวอะไรตรงๆไปบ้างหยาบคายไปบ้างมันก็ต้องขออภัยนี่ใจความสำคัญมีแต่เรื่องเดียวที่สำคัญที่สุดซึ่งจะต้องรู้จักและจดจำกันไว้ตลอดกาลหรือตลอดชีวิตเป็นเรื่องที่อาตมาต้องการจะกล่าวเป็นเรื่องเดียวที่สำคัญอย่างยิ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาจงตั้งใจฟังไว้ดีว่าอาตมาจะพูดว่าอะไร อาตมาจะพูดว่าไอ้ชาติโง่มันไม่รู้จักความถูกต้องคำเดียวเท่านั้นความถูกต้องไอ้คนชาติโง่ทั้งหลายมันไม่รู้จักไอ้ความถูกต้องมันจึงมีการลำบากยุ่งยากรบราฆ่าฟันกันทางการเมืองทางเศรษฐกิจทางสังคมทางอะไรต่างๆเพราะว่ามันไม่รู้จักสิ่งเดียวคือความถูกต้องความถูกต้องนี่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งกลุ่มทั้งพระพุทธศาสนาและทั้งทุกศาสนาด้วยทุกศาสนาด้วยพุทธคริสต์อิสลามฮินดูทุกศาสนาด้วยทุกศาสนาไปรวมอยู่ที่คำพูดคำเดียวว่าความถูกต้องแต่ถ้าพูดเป็นในภาษาบาลีก็ต้องออกเสียงว่าสัมมาคำนี้แปลว่าถูกต้องรู้จักแต่ความถูกต้องเพียงอย่างเดียวมันคุ้มหมดไม่ยกเว้นอะไร มีความถูกต้องแล้วจะไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่ปัญหาที่มันฆ่ากันตายแต่ละวันนี่ยังหลบยังซ่อนยังแอบยังแฝงยังอะไรกันอยู่มันไม่มีความถูกต้องถ้ามันมีความถูกต้องแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนั้น มนุษย์ทั้งหลายจะรู้จักรักใคร่กันรู้จักสันติภาพเดี๋ยวนี้มันไม่รู้ต้องพูดว่าไอ้มนุษย์ชาติไหนก็ตามมันโง่มันยังเป็นบรมโง่มันยังไม่รู้จักความถูกต้องถ้ามันรู้จักความถูกต้องแล้วมันจะไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่ไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่คุณลองคิดดูเถอะว่าไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่นั่นมันมีประโยชน์สักเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ยังมีปัญหาทางการเมืองทางเศรษฐกิจแม้แต่ทางสังคมให้เหลืออยู่เป็นความเห็นแก่ตัวเป็นความผิดพลาดต้องฆ่ากันตายแล้วตายอีกทั้งต่อหน้าและรับหลังเพราะมันไม่มีความถูกต้องใจความสำคัญมันก็อยู่ที่ว่ามันไม่มีความถูกต้องเพราะฉะนั้นจึงอยากจะพูดเรื่องความถูกต้อง ถ้ารู้จักความถูกต้องเพียงสิ่งเดียวแล้วจะไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนรับเอาไปแต่เรื่องธรรมะที่สำคัญที่สุดคือเรื่องความถูกต้อง
นี่เพื่อจะให้มีประโยชน์แก่การจดจำที่แน่นอนก็จะแบ่งความถูกต้องออกเป็น4เรื่องช่วยตั้งใจฟังให้ดีจำไว้ให้แม่นยำที่สุดว่าความถูกต้องทางกายเรื่องที่หนึ่งความถูกต้องทางจิตเรื่องที่สองความถูกต้องทางตัวตนและความถูกต้องเรื่องที่สี่เรื่องสุดท้ายก็ความถูกต้องเรื่องความว่างจำกันเดี๋ยวนี้เลยว่าถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตถูกต้องทางตัวตนแล้วก็ถูกต้องทางความว่างถูกต้องทางกายนี่ก็คือว่าเกี่ยวกับร่างกายมันถูกต้องคำว่ากายเนี่ยถ้าไม่โง่เกินไปคือตามภาษาบาลีเพราะว่ามี2กายกายลมกายเนื้อลมหรือลมหายใจทุกชนิดก็เรียกว่ากายแล้วกายเนื้อคือร่างกายเนื้อหนังไส้พุงตับไตก็เรียกว่ากายกายลมก็ต้องถูกต้องแล้วกายเนื้อหนังนี่ก็ต้องถูกต้องก็เรียกว่าถูกต้องทางกายถ้ามันมีความถูกต้องทางกายแล้วคนมันจะเจ็บไข้ได้อย่างไรอาตมานี่มีความผิดทางกายมากยังถูกยังเจ็บไข้ไม่มีความสุขอยู่เลยมันไม่ถูกต้องทางกายถูกต้องนับตั้งแต่ลมหายใจหรือลมอากาศหรือลมที่หายใจเข้ามาลมหายใจหล่อเลี้ยงร่างกายลมหายใจที่ทำให้เกิดกำลังพลังเช่นลมปราณเป็นต้นที่ทำให้เกิดพลังทางลมนี่ก็เรียกว่าถูกต้องทางกายแล้วก็กายเนื้อกายหนังเรื่องกระดูกเรื่องอะไรเรื่องเนื้อเรื่องหนังเรื่องทุกอย่าง ก็ต้องรวมเรียกว่าทางกายและสิ่งที่มันเนื่องอยู่ด้วยกายนี่ขอให้ทางกายมันถูกต้องถ้ามันมีความถูกต้องทางกายใครมันจะตดเหม็นบ้างคิดดูถ้ามันมีความถูกต้องทางกายแม้แต่ตดมันก็ไม่เหม็นนะมันจะเอาหลักฐานอะไรก็ไปถึงไหนมันถูกต้องนี่ขอให้ถูกต้องทางกายกายเนื้อก็ดีกายลมหายใจก็ดี ทีนี้ถูกต้องที่สองก็ถูกต้องทางจิตกุศลหรือจิตอกุศลก็ต้องเรียกว่าจิตทีแรกจิตอกุศลนี่ต้องไม่อกุศลถ้าจิตกุศลก็ต้องถูกต้องถ้าจิตกุศลไม่ถูกต้องมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะแม้จิตที่เป็นกุศลถ้าไม่ถูกต้องมันก็ใช้ไม่ได้นะไอ้ที่มันดีมันใช้ไม่ได้หรอกถ้ามันไม่ถูกต้องถ้ามันดีจริงก็ต้องถูกต้องอกุศลมันแปลว่ามันไม่ตัดสิ่งที่ควรตัดกุศลแปลว่าตัดสิ่งที่ควรตัดนี่ก็จำไว้ดีเลยว่าถ้าพูดว่ากุศลมันตัดสิ่งที่ควรตัดกุศลตัดหญ้าคาที่ควรตัดแล้วอกุศลมันไม่ตัดหญ้าคาที่ควรตัดพูดง่ายๆก็ว่ามันตัดสิ่งที่ควรตัดมันหมดปัญหาก็เป็นกุศลมันไม่ตัดสิ่งที่ควรตัดมันเหลืออยู่เป็นปัญหามันนั่นคืออกุศลนานาชนิดร้อยอย่างพันอย่างหมื่นอย่างแสนอย่างล้านอย่างให้ถูกต้องทางจิตให้มีการตัดสิ่งที่ควรตัดก็เรียกว่าถูกต้องทางจิตที่เรื่องจิตเป็นอกุศลนี่มันมากมายนับได้ตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสนความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความตื่นเต้นความวิตกกังวลความอาลัยอาวรณ์ความอิจฉาริษยาความหึงความหวงนับได้ตั้งร้อยอย่างพันอย่างหมื่นอย่างแสนอย่างล้านอย่าง มันไม่ตัดสิ่งที่ควรจะตัดออกไปแล้วมันก็เป็นความไม่ถูกต้อง
มันถูกต้องทางจิตเนี่ยถูกต้องทางจิตเป็นถูกต้องที่สองเพื่อใครๆก็ระวังรักษาอย่าให้เกิดความผิดพลาดทางจิตนี่มันยิ่งกว่าทางกายถ้าถูกต้องทางจิตแล้วมันจะไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่แม้แต่เท่าปรมาณูก็ไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่ถ้าถูกต้องทางจิตอย่างเดียวเท่านั้นมันไม่มีสิ่งที่รบกวนจิต จิตมันบริสุทธิ์มันเกลี้ยงเกลามันไม่มีความรบกวนช่วยจำไว้เป็นเรื่องที่สองว่าถูกต้องทางจิตจะแจกเป็นชื่อกิเลสตัวไหนก็ได้มันก็ถูกต้องไม่มีกิเลสตัวนั้นแล้วถูกต้องที่สามก็ถูกต้องทางอัตตาทางตัวตนทางตัวตนนี่มันละเอียดลึกยิ่งขึ้นไปกว่าทางจิตอย่างเดียวถ้ามันเรียกว่าทางตัวตนทางตัวตนทางอัตตานะถูกต้องทางอัตตานะแปลว่าตัวตนถูกต้องทางกายเรียกว่าสัมมากายาถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตเรียกว่าสัมมาจิตตาถูกต้องทางจิตเรียกว่าสัมมาอัตตาถูกต้องทางตัวตนมีตัวตนที่ถูกต้องไม่เป็นปัญหาตัวตนที่ถูกต้องนั่นคือมันไม่มีอหังการมังการมานะอนุสัยพูดเป็นเรื่องเป็นบาลีแต่มันยุ่งยากลำบากมันลืมซะอีกว่าไม่มีตัวกูไม่มีของกูนั่นน่ะถูกต้องทางอัตตาถ้าเป็นบาลีมันยาวเฟ้ยอหังการะมังการะมานานุสัยเนี่ยอหังการมันคือว่าตัวกูมังการว่าของกูมานะคือสำคัญมั่นหมายอนุสัยคือความเคยชินที่จะเกิด มานะคือยึดถือว่าตัวกูว่าของกูถ้าไม่มีความรู้สึกเป็นอหังการะมังการะมานานุสัยแล้วก็เรียกว่าถูกต้องทางตัวตนทางอัตตาทางตัวตนเป็นพระอรหันต์ยิ่งกว่าเป็นพระอรหันต์ถูกต้องทางอัตตาถูกต้องทางตัวตนนี่เอาที่สี่ข้อสุดท้ายว่าถูกต้องทางความว่างเรียกว่าถูกต้องทางสุญญตาหรือสัมมาสุญญตาถูกต้องทางเรื่องของความว่างระวังให้ดีนะจะพูดจังๆจริงๆจังๆไอ้ชาติโง่มันไม่รู้เรื่องความว่างเลยไม่รู้เรื่องความว่างเลยมันไม่รู้ว่างนั่นคืออะไรคำว่าว่างมันไม่ได้หมายความถึงว่ามันไม่มีอะไร แต่มันไม่มีความรู้สึกว่าตัวตนมันก็เกิดกิเลสใดๆไม่ได้มันว่างจากกิเลสไม่มีกิเลสโดยประการทั้งปวงกิเลสเล็กกิเลสใหญ่กิเลสต้นเหตุกิเลสปลายหางอะไรมัน ว่างไปหมดเรียกว่าสัมมาสุญญตาว่างจาก สุญญตามันคล้ายเป็นคำซ้ำคำทับศัพท์ที่จำเป็นที่จะต้องทำอย่างนี้ว่าสัมมากายาว่างทางกายถูกต้องทางกายสัมมาจิตตามันว่างทางจิตมันถูกต้องทางจิตสัมมาอัตตามันว่างจากอัตตามันถูกต้องทางอัตตาสัมมาสุญญตามันว่างโดยประการทั้งปวงคือว่างอย่างพระนิพพานพระนิพพานไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยไม่มีอะไรที่เป็นบัญญัติอย่างนั้นอย่างนี้มันว่างสัมมาสุญญตาชักจะสงสัยเสร็จแล้วว่าแม้แต่สี่อย่างนี่ท่านทั้งหลายก็ยังอาจจะจำไม่ได้ก็ได้นะไม่ไว้ใจคุณแล้วขอย้ำอีกทีว่าขอให้จำให้ความถูกต้องสี่อย่างนี้ไว้ให้ได้ว่างทางกายนี่ก็สัมมากายาถูกต้องทางกายว่างทางจิตเรียกสัมมาจิตตาถูกต้องทางจิตว่างอัตตาเรียกว่าสัมมาอัตตาว่างจากตัวตน
สัมมาสุญญตาว่างโดยประการทั้งปวงว่างโดยประการทั้งปวงถ้าสี่อย่างจำไม่ได้อย่างนี้แล้วก็จะขอพูดไปตายจะดีกว่าไปตายจะดีกว่าเพราะมันไม่รู้ความถูกต้องความถูกต้องนี่มันต้องว่างสี่อย่างนี้เมื่อมันไม่รู้ความถูกต้องมันก็มีแต่ความผิดพลาดนั่นขออย่าให้มันมีความผิดพลาดมันมีแต่ความถูกต้องขอย้ำที่ว่าบาลีว่าสัมมาสัมมาสัมมาแปลว่าความถูกต้องไม่มีคำพูดคำไหนที่ดีกว่านี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันรวมอยู่ที่สัมมารวมที่สัมมาคือความถูกต้องความถูกต้องเป็นพระพุทธเป็นพระธรรมเป็นพระสงฆ์ถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตถูกต้องทางอัตตาแล้วถูกต้องทางความว่างนี่สัมมาสัมมาแปลว่าความถูกต้องถ้าว่าไปหาคำไหนในประธานุกรมชาติไหนภาษาไหนแล้วก็ถ้าว่าชาติไหนภาษาไหนบ้างที่มันค้านคำว่าความถูกต้องคำว่าความถูกต้องมันใช้ไม่ได้ในคนชาติไหนภาษาไหนไปหามาดูที่มันไม่มีเพราะว่าถ้าพูดถึงว่าความถูกต้องแล้วมันใช้ได้ทุกชาติทุกภาษาไม่ยกเว้นภาษาไหนมันมีความถูกต้องโดยเฉพาะภาษาพุทธของเราพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือความถูกต้องความถูกต้องมันจงรู้จักความถูกต้องรู้จักความถูกต้องรู้จักความถูกต้องยิ่งกว่ารู้จักยิ่งกว่ารู้จักความถูกต้อง มีความถูกต้องแล้วมันก็จะหมดปัญหานะคำว่าหมดปัญหาคือหมดสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาหมดกิเลสหมดตัณหาหมดอะไรหมดไปหมดเลยถ้าว่ามันหมดปัญหาคือความถูกต้องถ้ามันยังมีปัญหาอยู่มันยังใช้ไม่ได้ไม่ว่าใครไม่ว่าจะคนไหนคนชนิดไหนชั้นไหนก็ตามถ้ามันยังมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งก็ยังใช้ไม่ได้ปัญหาต้องไม่มีเราจะหมดปัญหาเป็นคนหมดปัญหาเรียกว่าสุญญตาคือคนมีความว่างถ้าว่างถ้าไม่ว่างเหลืออยู่นิดมันก็มีปัญหาปรมาณูนึงก็เหลืออยู่เป็นปัญหามันต้องไม่มีปัญหามันจึงจะเรียกว่าคนหมดปัญหาก็เป็นสัมมาคือถูกต้องที่สุดถูกต้องที่สุดมีเท่านี้พูดเท่านี้4คำพูดว่างทางกายว่างทางจิตว่างทางอัตตาตัวตนแล้วก็ว่างทางสุญญตาขอท้าทายว่าให้พูดกันสักกี่วันกี่เดือนกี่ปีมันก็ไม่มากไปกว่านี้มันไม่มากไปกว่านี้มันไม่เกินนี้ไปได้มันไม่มากไปกว่านี้ถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตถูกต้องทางตัวตนถูกต้องทางสุญญตาว่างทางกายว่างทางจิตว่างทางอัตตาว่างทางสุญญตาขอรับประกันว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้วถ้ามีความรู้เรื่องนี้เพียง4คำนี้มันคุ้มค่าที่สุดหาค่าคุ้มค่าที่ไหนไม่มีแล้วมันคุ้มค่าที่สุดมันหมดจดครบถ้วนที่สุดมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์อยู่ในคำ4คำนี้หรือเพียงคำเดียวก็ได้ว่าสัมมาถ้าคุณพูดว่าสัมมามันแปลว่าความถูกต้องมันรวมพระพุทธรวมพระธรรมรวมพระสงฆ์รวมทุกอย่างที่จะเป็นที่พึ่งของคนแต่ละคนได้ไม่ว่ามันจะนับถือศาสนาไหนนะไม่ว่ามันจะนับถือศาสนาไหนนะพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูอะไรก็ตามทุกศาสนาน่ะถ้ามันรู้จักสัมมามันก็รู้จักใช้สัมมามีสัมมาแล้วก็มีความถูกต้องแล้วคุ้มครองไปถ้าไม่ว่าศาสนาไหนนี่จึงว่าทุกศาสนามันรวมอยู่ในคำว่าถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวนี้มันไม่ถูกต้องดูสิทางการเมืองก็ไม่ถูกต้องทางเศรษฐกิจก็ไม่ถูกต้องทางสังคมมันก็ไม่ถูกต้องมันมีแต่คนแก้แค้นความเลวร้ายที่สุดสังคมมันมีแต่คนแก้แค้นหาความถูกต้องสักทีเล็บมันก็ไม่ได้ถ้ามันมีความถูกต้องหมดแล้วมันไม่มีความผิดพลาดเหลืออยู่แม้แต่เท่าทีเล็บมันมีความถูกต้องมีความถูกต้อง ทีนี้
จะพูดภาษาโง่ๆง่ายๆสำหรับคนบ้านนอกพูดด้วยอุปมาคำเปรียบเทียบเป็นอุปมาแม้เราจะร้องบทร้องเพลงกล่อมลูกให้นอนเราก็ยังรู้จักร้องให้เรื่องที่มันลึกซึ้งถูกต้องมะพร้าวนาลิเกต้นเดียวโนเนกลางทะเลขี้ผึ้งฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึงกลางทะเลขี้ผึ้งถึงได้แต่ผู้พ้นบุญเลยคือว่างพ้นบุญมันพ้นยิ่งกว่าบาปมันพ้นบุญไปพ้นบุญไปซะอีกมันว่างแต่เดี๋ยวนี้เราอยากจะให้ได้ยินได้ฟังอีกบทหนึ่งว่าส้มซ่าคือส้มที่ดำๆเขียวๆเปรี้ยวๆส้มซ่าน้องเอ๋ยคือน้องส้มซ่า ลูกดกราร่าร่มฟ้าร่มดินอีกาตัวไหนจะกล้าเจาะกระรอกตัวไหนจะกล้ากินร่มฟ้าร่มดินร่มหัวแม่มันทั้งเมืองเว้ยร่มหัวแม่มันทั้งเมืองเว้ยเอายกเว้นที่คนไหนที่ไม่รวมอยู่ในคำว่าแม่มันทั้งเมืองถ้ามันร่มหัวแม่มันคนทั้งเมืองแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอะไรเหลืออยู่มันถูกต้องถึงที่สุดถ้าจำไม่ได้ก็พูดอีกทีว่าน้องเอ๋ยคือน้องต้นส้มซ่าลูกดกราร่าร่มฟ้าร่มดินอีกาไหนจะกล้าเจาะกระรอกไหนจะกล้ากินร่มฟ้าร่มดินร่มหัวแม่มันทั้งเมืองเว้ยทำไมพูดอย่างนี้ทำไมพูดหยาบคายอย่างนี้เพราะว่าพูดให้มันเด็ดขาดลงไปว่ามันไม่ยกเว้นอะไรมันไม่เหลืออะไรที่จะยกเว้นให้ที่ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ นี่จะพูดถึงเรื่องความว่างถ้าว่ามันสามารถทำให้เป็นสุขกันทั้งบ้านทั้งเมืองหมดปัญหาทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็ต้องเรียกว่ามันร่มหัวแม่มันทั้งเมืองร่มหัวคนทั้งเมืองเราก็พลอยจำไอ้คนแก่ๆเขาจำเขาก็ร้องเพลงกล่อมเด็กให้นอนเรียกว่าเพลงร้องเรืออะไร มะม่วงหิมพานต์สุกงอมหอมหวานอยู่กลางแม่น้ำทะเลหลวงพ้นลิงพ้นข้างพ้นสัตว์ทั้งปวงพ้นเคเฮราหมดสิ้นแม่มันทั้งบ้านทั้งเมืองนี่ถ้าเป็นมะม่วงหิมพานต์มันก็สุกงอมหอมหวานที่ใครมันไม่รู้จักสุกงอมหอมหวานชนิดที่ใครไม่รู้จักมันรู้จักกันแต่เรื่องสุกงอมหอมหวานของกิเลสเดี๋ยวมันเป็นสุกงอมหอมหวานของสุญญตามันไม่มีเรื่องอะไรที่ว่าจะต้องให้เป็นปัญหามันหมดปัญหานี่เราอยากจะให้รู้สิ่งที่ลืมไม่ได้รู้จักสิ่งที่ลืมไม่ได้จำสิ่งที่ลืมไม่ได้จำแล้วจะลืมไม่ได้ต้นส้มซ่าที่ร่มหัวแม่มันทั้งเมืองนะว่าอีกทีก็ได้น้องเอ๋ยคือต้นส้มซ่าลูกดกราร่าร่มฟ้าร่มดินกระรอกไหนอีกาไหนจะกล้าเจาะกระรอกไหนจะกล้ากินร่มฟ้าร่มดินร่มหัวแม่มันทั้งเมืองมันหยาบคายนะมันหยาบคายที่สุดแล้วนะมันดูถูกดูหมิ่นมันหยาบคายที่สุดแล้วสมน้ำหน้ากับคนโง่ที่มันไม่รู้จักว่าอะไรมันว่างอะไรมันว่างจะพูดให้ธรรมะมันลึกขึ้นไปอีกเมื่อต้องพูดถึงเรื่องว่ามีอยู่สองสิ่งแค่นั้นสังขารมันปรุงแต่งวิสังขารมันไม่มีการปรุงแต่งถ้ามันเป็นสังขารมันก็ปรุงแต่งมันก็มีปัญหาเรื่อยไปไม่หมดปัญหามันต้องหมดสังขารไม่มีการปรุงแต่งต้องเป็นวิสังขารไม่มีการปรุงแต่งสังขารมันยังเป็นความไหลเพราะมันมีการปรุงแต่งอยู่สังขารยังมีการไหลเพราะมีการปรุงแต่งอยู่วิสังขารไม่มีการไหลเพราะไม่มีการปรุงแต่งพูดให้คนโง่ฟังสักหน่อยก็พูดว่าตะลิงมันไหล
น้ำมันไม่ไหลตะลิงมันไหลนี่ตะลิงที่ไหนมันไหลใครเห็นบ้างใครรู้จักบ้างนั่นแหละคือความโง่มันไม่รู้จักว่าตะลิงมันไหลตะลิงฟังตะลิงของใครก็ตามมันไหลไปนี่แม่น้ำไหนก็ตะลิงมันไหลทั้งนั้นมันมีสังขารมีการปรุงแต่งแต่เป็นน้ำจริงๆเขาเรียกว่าความว่างมันไหลไม่ได้มันไหลไม่ได้น้ำมันไม่ไหลตะลิงมันไหลมันเป็นวิสังขารมันไม่ไหลให้รู้จักว่าคำพูดที่เขาพูดว่าตะลิงมันไหลน้ำมันไม่ไหลนี่ฟังให้ถูกเถอะถ้าฟังถูกแล้วมันก็ฉลาดขึ้นมาเท่าตัวเต็มตัวถ้ามันยังฟังว่าตะลิงไหลไม่ถูกแล้วมันก็ยังโง่บรมโง่อยู่นั่นแหละเพราะว่าสังขารมันต้องปรุงแต่งมันต้องไหลเกะกะไปทั้งดินทั้งก้อนหินทั้งกรวดทั้งทรายทั้งมัดไปดูที่แม่น้ำคงคาที่อินเดียตะลิงมันไหลอยู่ไม่รู้กี่ล้านปีจนก้อนหินทุกก้อนกลมหมดไม่ว่าก้อนเล็กก้อนใหญ่นี่เพราะตะลิงมันไหลอยู่เรื่อยทำให้ก้อนหินทุกก้อนมันกลมตะลิงมันไหลแต่ถ้ามันไม่เกิดการปรุงแต่งไม่มีการปรุงแต่งแล้วมันไม่มีอะไรไหลมันมีแต่ความว่างมันว่างไปเสียหมดแม้แต่น้ำก็ว่างแม้แต่อากาศก็ว่างแม้แต่อัตตามันก็ว่างนี่มันไม่มีอะไรจะไหลถ้าไหลมันหมายความมันมีอะไรมันไหลอยู่คือมันเป็นสังขารเป็นสังขารธรรมมีเหตุมีปัจจัยไหลอยู่ถ้ามันไม่ไหลมันไม่มีอะไรมันว่างถ้าไม่มีอะไรไหลมันว่างอย่างยิ่งนี่เรียกว่าแต่ว่างถึงว่าตะลิงก็ไม่ไหลถ้าฟังถูกก็จะถือว่าฟังธรรมะถูกธรรมะลึกฟังธรรมะลึกซึ่งถูกแล้วฟังถูกต้องจนเห็นได้ว่าโอ้ตะลิงมันไหลเว้ยไอ้ที่ไม่ไหวที่ไม่ไหลน่ะมีแต่ความว่างแค่นั้นน่ะน้ำที่แท้จริงก็ไม่ไหลเพราะมันเป็นความว่างไปเสียเพราะมันเป็นความว่างไปแต่แรกมันไม่ต้องไหล ถ้าไม่ไหลจะเป็นยังไงถ้าไม่ไหลจะเป็นยังไงตะลิงก็ไม่ไหลน้ำก็ไม่ไหลก็มีความถูกต้องจะเอาถูกต้องกันถึงไหนมันถูกต้องจนว่าตะลิงก็ไม่ไหลตะลิงมันไหลเป็นความถูกต้องของไอ้โง่ของคนโง่ของตะลิงมันไหลถ้าตะลิงก็ยังไม่ไหลมีความถูกต้องที่สุดจนถึงว่าแม้แต่ตะลิงมันก็ไม่ไหลมันก็มีสัมมามีความถูกต้องถ้าถูกต้องเป็นสัมมามันก็มีสันติจะจำไว้คำว่าถ้าเป็นสัมมามันถูกต้องแล้วมันจะเป็นสันติมันสงบระงับถ้ามันมีสันติสงบระงับได้มันจะเป็นมัชฌิมาเป็นกลางไม่มีบวกไม่มีลบไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีได้ไม่มีเสียไม่มีเลวไม่มีกุศลไม่มีอกุศลไม่มีไปหมดมันเป็นมัชฌิมาไม่อาจจะจัดเป็นบุญเป็นบาปเป็นดีเป็นชั่วเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นนรกเป็นสวรรค์มันจัดไม่ได้มันเป็นมัชฌิมามันเกลื่อนเป็นกลางไปเสียหมดนี่คือสุญญตาความว่างก็นิพพุติถ้านิพพุตสุญญตาก็นิพพุติดับเย็นก็เป็นนิพพานก็เป็นอมตะเป็นสิ่งที่ไม่รู้จักตายต้องคอยเขาจะไม่รู้จักตายอีกต่อไปนะไม่รู้จักตายอีกต่อไปนะนี่เป็นอมตะสัมมามันถูกต้องสันติสงบระงับมัชฌิมามันกลางไปหมดมันจนไม่บอกไม่ได้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นอะไรไม่มีความเป็นของคู่นั่นก็เป็นสุญญตาคือว่างคำว่าว่างนี่เป็นคำสูงสุดไม่มีคำไหนสูงเท่าก็มันสงบระงับดับเย็นเป็นนิพพานเป็นอมตะถ้าพูดเป็นบาลีมากนักเดี๋ยวก็ลืมซะอีกอย่าพูดเอาเป็นว่ามันเป็นอมตะมันเป็นสงบระงับแห่งสังขารมันไม่มีอุปธิมันไม่มีตัณหามันเป็นวิราคะมันเป็นนิโรธะมันเป็นนิพพานเป็นธรรมธาตุแท้เป็นธรรมธาตุแท้เป็นธาตุแห่งธรรมะแท้เป็นตัวธาตุแท้เป็นธาตุแห่งธรรมะแท้
นั่นน่ะคือความถูกต้องนั่นน่ะคือพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยถ้าฟังคำว่าตะลิ่งไหลเข้าใจก็คำว่าความว่างก็ต้องเข้าใจนี่ในที่สุดมันก็รู้จักไอ้สิ่งที่ยังไม่เคยรู้จักสิ่งที่ไม่เป็นปัญหามันก็ต้นส้มซ่านะเรียกอุปมามันกับความว่างมันครอบหัวคนทั้งเมืองครอบหัวแม่มันทั้งเมืองถ้ามันมีความว่างแล้วมันครอบงำหมดไม่ยกเว้นอะไรครอบงำทั้งเมืองถ้ามันมีความว่างมันไม่มีอะไรที่ไม่ถูกความว่างครอบงำความว่างมันจะครอบงำทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรเราจึงว่าต้นส้มซ่าใบดกนี่ร่มหัวแม่มันทั้งเมืองหยาบหรือไม่หยาบถ้าหยาบก็ไปเข้าใจให้ถูกต้องสิถ้าเข้าใจถูกต้องแล้วมันจะไม่เป็นคำหยาบหรอกมันจะเป็นคำธรรมดาเป็นคำธรรมดาและเป็นคำจริงที่สุดจริงอย่างที่ไม่มีอะไรยิ่งกว่านี่คือความหมายของคำว่าสัมมาสัมมาคุณจงพอใจในคำว่าสัมมาแปลว่าถูกต้องสัมมตะสัมมัตตาก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันยุ่งเปล่าเอาคำว่าสัมมาสัมมาแล้วก็นึกถึงคำว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาวาจาทิฏฐิสัมมาสัมมาทิฏฐิสัมมาอะไรสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมา8สัมมานี่เป็นฝ่ายเหตุและสัมมาญาณสัมมาวิมุตติ2อย่างนี้เป็นฝ่ายผลสัมมามันมีแต่10เท่านั้นแหละพอสัมมาแล้วไม่มีอะไรเหลือมันถูกต้องหมดมันขอให้สนใจคำว่าความถูกต้องความถูกต้องเพียงคำเดียวแล้วคุ้มได้หมดไม่เป็นคนไอ้ชาติโง่อีกต่อไปไม่เป็นไอ้ชาติโง่อีกต่อไปไม่มีคำพูดคำไหนที่มันเด็ดขาดเฉียบขาดจริงจังมีค่าสูงสุดยิ่งกว่าคำว่าสัมมาสัมมาความถูกต้องนี่ทั้งโลกทั้งจักรวาลมันจะฉิบหายกันหมดแล้วมันไม่มีความถูกต้อง ประชาธิปไตยและไม่ใช่ประชาธิปไตยมันจะฉิบหายกันหมดแล้วมันไม่มีความถูกต้องมันอยู่ที่ความถูกต้องมันต้องมีความถูกต้องความถูกต้องนั่นน่ะมันเหนือไปกว่าดีนะถ้าดีไม่ถูกต้องมันก็ใช้ไม่ได้ยิ่งดียิ่งบ้าถ้าว่าถูกต้องแล้วมันไม่มีทางจะผิดพลาดไม่มีทางที่จะสูญเสียความหมายขอให้สนใจคำนี้เอาเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นชีวิตเป็นดวงจิตเป็นวิญญาณว่าความถูกต้องในความถูกต้องในความถูกต้องคำอื่นๆมันบ้าบอทั้งนั้นนะมันขาดไปครึ่งหนึ่งหรือมันแหว่งไปครึ่งหนึ่งมันผิดไปครึ่งหนึ่งมันแย้งได้ครึ่งหนึ่ง คำว่าบุญคำว่าบาปเนี่ยบาปก็คือบ้าที่สุดไอ้บุญมันก็บ้าที่สุดอีกทางหนึ่งแล้วคำว่าบุญเนี่ยมันก็จะเอาแต่ความสนุกสนานอร่อยกันเป็นความบ้าฝ่ายบวกบาปเป็นความบ้าฝ่ายลบไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องจะขอพูดตั้ง100 ครั้งพันครั้งหมื่นครั้งล้านครั้งแสนครั้งล้านครั้งว่ามันไม่ถูกต้องมันใช้ไม่ได้มันใช้ได้คำเดียวแต่ว่าถูกต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าก็นึกถึงคำว่าสัมมาสัมมาความถูกต้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่ความถูกต้องเราจะใช้คำอย่างอื่นอีกก็ได้เป็นพระเจ้าพระเป็นเจ้าของศาสนาอื่นก็ได้ของศาสนาฮินดูของศาสนาพราหมณ์ของศาสนายิวศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามอะไรก็ตามถ้าถูกต้องแล้วเป็นความปลอดภัยทั้งนั้นไม่มีคำไหนที่จะไม่มีความถูกต้องอันไหนที่จะเป็นอันตรายถ้ามันมีความถูกต้องแล้วภาษาไหนมันก็ใช้ได้ทั้งนั้นขอให้สนใจคำว่าความถูกต้องคือมันเป็นธรรมะทั้งหมดรวมธรรมะไว้ทั้งหมด สัพเพธรรมะทั้งปวงเกวลาทั้งปวงอยู่รวมอยู่ที่ความถูกต้องไกวัลยะคำนี้เป็นข
ของฝ่ายชัยนะของฝ่ายนิครนได้ซ้ำไปไกวัลยะนี่แปลว่าทั้งปวงถูกต้องทั้งปวงถูกต้องทุกสิ่งถูกต้องทุกสิ่งเป็นเกวัลละภาษาบาลีก็มีคือคำว่าเกวัลละถ้าเป็นชื่อบุคคลเรียกว่าเกวัลลีเกพลีเกพลีเกพลีคือไกวัลยะแต่ความถูกต้องโดยประการทั้งปวงไม่ยกเว้นไม่มีอะไรเหลือที่จะไม่ถูกต้องนั้นถ้าว่าคำว่าถูกต้องคำเดียวแล้วมันหมดจดสิ้นเชิงไม่ต้องเป็นพวงไม่ต้องอะไรกันอีกต่อไปแล้ว สมบูรณ์อยู่ในตัวคำว่าความถูกต้องขอให้ทุกคนทุกท่านทุกคนมี ความรู้ความเข้าใจในเรื่องความถูกต้องความถูกต้องสัมมาแล้วคุณก็จะมีความถูกต้องมีความดีความงามความถูกต้องของทุกศาสนานะของทุกศาสนาไม่ต้องไปดูถูกกับเป็นศาสนาคริสต์ศาสนายิวศาสนาอิสลามถ้ามันมีความถูกต้องแล้วมันใช้ได้ทั้งนั้น จะเป็นพระเจ้าในศาสนาไหนมันต้องอยู่ที่ความถูกต้องพระเจ้าของทุกศาสนากี่ร้อยกี่พันศาสนาหรือถ้าจะแยกออกไปมันก็อยู่ที่ความถูกต้องมันต้องอยู่ที่ตัวความถูกต้องแต่คนไม่มีปัญญาที่แยกออกจะแยกออกเป็นหลายร้อยหลายพันศาสนามันโง่แต่ถ้าไปหยุดกันที่ความถูกต้องตัวเดียวแล้วมันหลดมันจบหมดมันรวบหมดมันเป็นความถูกต้องเป็นความถูกต้องนี่อาตมาจะบ้าจะแล้วจะเป็นบ้าจะแล้วเพราะคำว่าความถูกต้องนี่ เพราะว่าหลงไหลในความถูกต้องสนใจในความถูกต้องอย่างหลงไหลจึงมาขออ้อนวอนให้ท่านทั้งหลายขออ้อนวอนให้ท่านทั้งหลายสนใจในความถูกต้องประพฤติปฏิบัติในความถูกต้องแล้วก็จะได้ธรรมะสูงสุดคือสุญญตามันว่างจากปัญหาโดยประการทั้งปวงเขาบอกเรื่องส้มซ่าน้องเอ๋ยคือต้นส้มซ่ารูปดอกราล่าลมฟ้าลมดิน อีกาไหนจะกล้าเจาะกระรอกไหนจะกล้ากินลมฟ้าลมดินลมหัวแม่มันทั้งเมืองคิดดูทีแม่มันทั้งเมืองน่ะมันมีอะไรยกเหลือมันมีอะไรเหลือมันไม่มีอะไรเหลือแล้วมันคอยสุญญตานี่มันร่มฟ้าร่มดินร่มหัวแม่มันทั้งเมืองสุญญตาคือความว่างนี่คอยร่มหัวมันทั้งแม่มันทั้งเมืองแล้วมันไม่มีความทุกข์มันเป็นนิพพานโดยสมบูรณ์นิพพานโดยประการทั้งปวงนั่นน่ะจะร่มหัวแม่มันทั้งเมืองคือนิพพานนั่นน่ะคือสุญญตาน่ะจะร่มหัวแม่มันทั้งเมืองหยาบคายมากเพราะว่ามันจะตายแล้วรู้สึกว่าไม่มีชีวิตยืนยาวแล้วมันชีวิตนี่มันร่อแร่มันจะตายอยู่แล้วมันถึงกล้าพูดอะไรตรงพูดอะไรเร็วพูดให้เข้าใจกันเร็วอาตมารู้สึกว่าชีวิตนี่มีนิมิตแห่งความตายเข้ามาบอกแล้วจะต้องตายในเวลาอันไม่นานเสียแล้วรีบบอกท่านทั้งหลายว่าให้สนใจสิ่งที่สูงสุดประเสริฐที่สุดสำคัญที่สุดจำเป็นที่สุดคือคำว่าความถูกต้องให้ครั้งสักหน่อยก็จะใช้คำว่าสัมมาสัมมัตตาความถูกต้องลุกไปจากนี่อย่าให้ความถูกต้องกระจายละลายไปทั้งหมดก็ให้เอาความถูกต้องยึดไว้เป็นหลักให้จนได้เป็นความถูกต้องทบทวนอีกหน่อยมาถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตถูกต้องทางตัวตนหรืออัตตาแล้วก็ถูกต้องทางความว่างคือสุญญตาให้เข้าใจคำพูดที่ลึกๆที่ว่าตะลิงมันไหลคือสังขารมันไหลถ้ามันเป็นวิสังขารมันไม่ใช่สังขารและไม่มีอะไรไหลมันมีแต่ความว่างนั่นขอให้รู้จักสังขารว่าปรุงแต่งแล้วก็ไม่ว่างวิสังขารไม่ปรุงแต่งแล้วมันก็ว่างนั่นคือยอดสุดของสัมมาขออภัยถ้ามันพูดคำหยาบพูดอะไรเป็นคำสะกิดกันแรงๆแล้วมันก็ขอให้อภัยเพราะว่ามันจำเป็น
รู้สึกว่ามันจำเป็นเสียแล้วที่จะต้องพูดด้วยคำรุนแรงเพราะมันไม่เคยยื่นเคลื่อนไหวต้องการให้มันเคยยื่นเคลื่อนไหวให้มันรู้จักให้มันเข้าใจให้มันฟังคำนี้เพียงคำเดียวได้ถูกต้องว่าสัมมาสัมมาถูกต้องสัมมาถูกต้องขอขยายออกเป็น4ถูกต้องคือถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตถูกต้องทางตัวตนและถูกต้องทางความว่างนี่ก็มันไม่มีอะไรจะพูดแล้วพอพูดเสร็จหมดแล้วพูดเสร็จจบแล้วพูดจนไม่มีอะไรจะพูดแล้วถ้าคุณรู้เรื่องสัมมาใน4ความหมายนี่แล้วไม่มีเรื่องอะไรจะพูดอีกแล้วไม่มีเรื่องอะไรที่เหลือไว้ให้พูดอีกแล้วหรือจำเป็นจะต้องพูดมันไม่มีแล้วมันพูดจะครบถ้วนแล้วว่าสัมมาถูกต้องโดยทางกายโดยทางจิตโดยทางตัวตนโดยทางสุญญตาคือความว่างนี่อาตมารู้สึกเหนื่อยแล้วดื้อหมอเขาไม่ให้พูดก็พูดชักจะดื้อหมอแล้วหมอว่าอย่าให้พูดขอให้พูดไม่ต้องพูดแต่นี่มันดื้อหมอแต่เพราะเหตุที่เห็นว่าไอ้คำนี้มันสำคัญมากสำคัญเหลือเกินมีค่าเหลือเกินจึงขอพูดถ้ามันจะตายลงเดียวนี้ก็ขอสมัครตายให้ได้พูดในสิ่งที่มันมีคำที่มีความสำคัญที่สุดพูดแล้วตายก็เอาสัมมาถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตถูกต้องทางตัวตนถูกต้องทางความว่างแล้วก็ขอเตือนไว้อีกหน่อยว่าอย่าลืมเรื่องต้นส้มซ่าที่พุ่มดกร่มหัวแม่มันทั้งเมืองมีเท่านี้ถ้าเป็นสัมมาจริงมันมีความว่างแล้วมันก็เป็นพุ่มของต้นส้มซ่าที่ร่มหัวแม่มันทั้งเมืองขอยุติการบรรยายด้วยคำหยาบเพื่อเข้าใจง่ายด้วยการเพียงเท่านี้ขอยุติการบรรยาย ขอให้ไปจัดทำการศึกษาสนทนาให้มีความรู้ความเข้าใจต่อไปจนกว่าจะหมดเวลารุ่งสว่างแต่ขอย้ำขอยืนยันขอรับประกันว่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่าคำว่าความถูกต้องหรือสัมมาปัญหาทางการเมืองจะหมดสิ้นไปถ้ามันมีสัมมาคือความถูกต้องไม่มีความถูกต้องแล้วให้มันทำมันจนตายแล้วตายเล่ากี่ร้อยชาติพันชาติมันก็ไม่มีความสงบทางการเมืองทางเศรษฐกิจหรือทางสังคมขอยุติการพูดในวันนี้เพียงคำพูดคำเดียวว่าความถูกต้องมันผิดมาเป็นพันปีแล้วมันไม่มีความสงบมันผิดเพราะมันทำผิดมาเป็นพันปีแล้วขอมันถูกเสียต้องถูกเสียทีเป็นความถูกต้องเป็นความสงบแล้วก็สันติแล้วก็มัชฌิมาแล้วก็นิพพาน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 แล้ว